วันนี้เรามาคาเฟ่รับสวนเกษตรกองเรือทหารกาแฟสดทางคาเฟ่รับนะคะในป่าดงพงไพรคาเฟ่รับร้านดังในติ๊กต็อกบรรยากาศนี่ไงเราก็เจอกับคาเฟ่รับของเราจะไปสั่งกาแฟของเขาคาปูชิโน่แก้วหนึ่งนี่ไงบรรยากาศคาเฟ่รับคนมาถ่ายรูปแยกเลยสวยม